เคยไหมตั้งใจจะใช้กฎแรงดึงดูดแบบจริงจังตั้งเป้าไว้อย่างดีเขียนบันทึกพูดกับตัวเองทุกวันฉันรวยแล้วฉันเจอรักแท้แล้วชีวิตฉันดีขึ้นทุกวันแต่ผ่านไปเป็นเดือนเป็นปีชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิมจนบางทีก็เริ่มสงสัยว่าหรือกฎแรงดึงดูดมันหลอกลวงวันนี้เราจะมาคุยกันแบบตรงไปตรงมาว่าทำไมหลายคนใช้กฎแรงดึงดูดไม่สำเร็จสักทีและต้องปรับตรงไหนถึงจะเปลี่ยนชีวิตได้จริงบางคนจึงเริ่มท้อบางคนก็เลิกเชื่อไปเลยแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ว่ากฎแรงดึงดูดใช้ไม่ได้แต่เป็นเพราะเราเข้าใจมันแค่ครึ่งเดียวสิ่งที่หลายคนมองข้ามคือแค่คิดดีมันยังไม่พอหลายคนมองว่ากฎแรงดึงดูดคือการคิดบวกให้มากที่สุดแล้วสิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตโดยอัตโนมัติความเข้าใจแบบนี้ไม่ได้ผิดเสียทีเดียวเพราะการคิดบวกถือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของกฎนี้แต่มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของภาพรวมทั้งหมดเท่านั้นการคิดเป็นจุดเริ่มต้นก็จริงแต่สิ่งที่ทรงพลังมากกว่าคือความรู้สึกความคิดอาจช่วยกำหนดสิ่งที่คุณต้องการแต่ความรู้สึกต่างหากที่เป็นพลังงานที่จักรวาลรับรู้และตอบสนองกลับมาลองนึกภาพดูว่าคุณพูดกับตัวเองทุกวันว่าฉันมีเงินเยอะแล้วคุณเขียนเป้าหมายไว้เต็มสมุดคุณท่องคำยืนยันตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ลึกลงไปในใจกลับรู้สึกว่าไม่จริงหรอกฉันยังจนอยู่เลยหรือพูดไปงั้นแหละชีวิตจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเมื่อคำพูดภายนอกกับความรู้สึกภายในไม่ตรงกันจักรวาลจะไม่ตอบสนองตามสิ่งที่คุณพูดแต่มันจะสะท้อนกลับมาตามสิ่งที่คุณรู้สึกลึกๆจริงๆและถ้าความรู้สึกนั้นคือความขาดความกลัวหรือความไม่เชื่อคุณก็จะยิ่งดึงดูดสถานการณ์ที่สอดคล้องกับพลังเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตดังนั้นถ้าอยากให้กฎแรงดึงดูดทำงานจริงคุณต้องไม่เพียงแค่คิดในสิ่งที่ต้องการแต่ต้องรู้สึกให้ได้ว่าคุณเป็นคนแบบนั้นแล้วจริงๆเพราะพลังงานของความรู้สึกคือแม่เหล็กตัวจริงของจักรวาลเพราะฉะนั้นถ้าเรายังรู้สึกว่าไม่ใช่เราหรือมันคงไม่เกิดขึ้นจริงหรอกแม้จะพูดคำดีๆซ้ำไปซ้ำมาพลังงานที่เราส่งออกไปก็ยังเป็นพลังแห่งความสงสัยและความขาดแคลนอยู่ดีและนั่นจะพาเราไปสู่จุดที่หลายคนไม่รู้ตัวว่าเผลอทำอยู่เป็นประจำคือการขอแบบกลัวๆหรือขอแบบไม่เชื่อจริงๆนั้นซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้กฎแรงดึงดูดไม่เกิดผลคือการขอจากพลังงานแห่งความกลัวหลายคนอาจไม่ทันสังเกตว่าแม้เราจะเอ่ยคำขอออกไปแต่เจตนาเบื้องหลังกำลังสั่นไหวด้วยความรู้สึกขาดแคลนไม่มั่นคงหรือสิ้นหวังตัวอย่างเช่นการพูดว่าขอให้ฉันมีเงินเยอะๆด้วยเถอะไม่งั้นเดือนนี้ไม่รอดแน่ฟังดูเหมือนเป็นคำอธิษฐานแต่ในความเป็นจริงคำขอนั้นแฝงไปด้วยแรงสั่นของความกลัวความร้อนรนและความรู้สึกว่าฉันไม่มีซึ่งสิ่งนี้ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับพลังของความมั่นใจและความอุดมสมบูรณ์และกฎแรงดึงดูดจะตอบสนองตามพลังงานที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นไม่ใช่แค่คำพูดเพียงลำพังถ้าคุณขอจากพลังของความขาดจักรวาลก็จะส่งประสบการณ์ที่สะท้อนความขาดกลับมาคุณจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่ายังไม่พออยู่ซ้ำๆเพราะจักรวาลไม่ฟังคำขอของคุณในแบบที่คุณพูดแต่มันอ่านพลังที่คุณรู้สึกขณะขอต่างหากดังนั้นแทนที่จะขอแบบกดดันตัวเองด้วยความกลัวลองเปลี่ยนเป็นการขอจากพลังแห่งความเชื่อมั่นพูดกับตัวเองว่าฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและมันกำลังเดินทางมาหาฉันในจังหวะที่สมบูรณ์แบบนี่คือการส่งคลื่นพลังงานที่มั่นคงชัดเจนและเปิดรับไม่ใช่การร้องขอแบบสิ้นหวังแต่เป็นการยืนยันคุณค่าในตัวเองอย่างสงบและมั่นใจและเมื่อพลังภายในเปลี่ยน
สิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาจะเปลี่ยนตามโดยธรรมชาติเมื่อเราเริ่มขอจากพลังงานที่มั่นคงเชื่อมั่นและรู้สึกว่าสมควรได้รับสิ่งดีๆนั่นคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจักรวาลแต่เพียงแค่รู้สึกดีอย่างเดียวก็ยังไม่พอเพราะปัญหาต่อมาที่หลายคนมักเผลอทำคือการรอผลลัพธ์โดยไม่ลงมือทำอะไรเลยอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าทำไมกฎแรงดึงดูดไม่เวิร์กคือขอแล้วนั่งรอโดยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยบางคนจินตนาการไว้ชัดเจนเขียนเป้าหมายใส่สมุดทุกวันบอกกับตัวเองว่าฉันจะมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นแน่นอนแต่ในโลกความเป็นจริงชีวิตกลับยังวนอยู่กับพฤติกรรมเดิมๆความคิดเดิมๆและการใช้ชีวิตแบบเดิมทุกอย่างมันก็เหมือนกับการอยากถูกหวยแต่ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่หรืออยากได้งานใหม่แต่ไม่เคยอัปเดตเรซูเม่ไม่เคยสมัครงานใดๆเลยความเข้าใจผิดที่พบบ่อยคือคนมักคิดว่ากฎแรงดึงดูดคือการนึกถึงสิ่งที่อยากได้แล้วนั่งรอให้มันมาแต่ในความเป็นจริงกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านพลังงานที่คุณส่งออกไปในทุกขณะทั้งจากความคิดความรู้สึกและการกระทำของคุณจักรวาลมักจะตอบสนองผ่านแรงบันดาลใจและสัญญาณเล็กๆที่แทรกเข้ามาในชีวิตประจำวันบางครั้งมันมาในรูปของไอเดียแปลกๆที่ผุดขึ้นมาท่ามกลางความเงียบบางครั้งมีคนส่งลิงก์งานมาให้โดยที่คุณไม่ได้ขอหรือบางที่คุณอาจรู้สึกอยากลองอะไรใหม่ๆขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลสิ่งเหล่านี้คือคำเชิญจากจักรวาลและหน้าที่ของคุณคือรับรู้มันและลงมือทำทันทีเพราะจักรวาลไม่ได้ให้คุณแค่เป้าหมายแต่มันมอบทางเดินไว้ด้วยแต่คุณต้องเป็นคนที่เลือกจะก้าวไปตามทางนั้นด้วยตัวเองและแม้คุณจะลงมือทำแล้วตอบรับแรงบันดาลใจจากจักรวาลอย่างเต็มที่แต่ถ้าชีวิตภายในของคุณยังเต็มแน่นไปด้วยเรื่องเดิมๆพลังงานเก่าๆหรือความกลัวที่ไม่ได้เคลียร์ให้หมดสิ่งใหม่ๆก็ยังเข้ามาไม่ได้อยู่ดีเพราะอีกหนึ่งเงื่อนไขสำคัญที่หลายคนมองข้ามคือพื้นที่ในชีวิตของคุณว่างพอหรือยังลองหยุดและถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่าคุณกำลังขอความรักครั้งใหม่แต่จิตใจยังไม่เคยปล่อยวางจากความเจ็บปวดในอดีตคุณอยากมีฐานะที่มั่นคงขึ้นแต่ทุกครั้งที่ต้องใช้เงินยังเต็มไปด้วยความกลัวความระแวงว่าจะไม่พอคุณบอกว่าต้องการชีวิตที่ดีขึ้นแต่พฤติกรรมความคิดและสภาพแวดล้อมรอบตัวยังวงเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆการดึงดูดสิ่งใหม่เข้ามาไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่ความต้องการแต่มันเกิดจากความพร้อมภายในจักรวาลจะส่งสิ่งดีๆเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อคุณพร้อมเปิดรับอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่ในระดับความคิดแต่ในระดับพลังงานและความรู้สึกทั้งหมดของคุณบางครั้งเราต้องกล้ายอมรับว่าเราแบกของเก่าไว้มากเกินไปความกลัวเดิมความเชื่อจำกัดเดิมหรือแม้แต่คนบางคนที่เราไม่ยอมปล่อยทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กินพื้นที่ในชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัวและกฎของจักรวาลก็เรียบง่ายของใหม่จะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อคุณเคลียร์พื้นที่ให้ว่างพอดังนั้นก่อนจะขอให้ลองปล่อยก่อนจะเริ่มใหม่ลองปรับมุมมองก่อนจะเรียกบางสิ่งเข้ามาลองปลดบางอย่างออกไปจากชีวิตเพราะบางทีสิ่งที่คุณต้องการอาจอยู่ใกล้แค่นี้แค่รอให้คุณพร้อมจะวางของเก่าเพื่อเปิดพื้นที่ให้ของใหม่เข้ามาได้จริงๆสรุปง่ายๆเลยว่ากฎแรงดึงดูดไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือเครื่องมือเปลี่ยนพลังงานในตัวคุณให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการถ้าใช้ไม่สำเร็จแปลว่าคุณยังดึงดูดจากจุดที่ไม่ถูกต้องอย่าท้อค่ะลองกลับมาฟังตัวเองใหม่อีกครั้งคุณกำลังคิดอะไรรู้สึกอะไรพูดอะไรและลงมือทำหรือยังทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากข้างในและเมื่อคุณเปลี่ยนพลังภายในได้จริงโลกภายนอกจะเปลี่ยนตามอย่างแน่นอนหวังว่าบทความนี้จะ
จะช่วยให้คุณเข้าใจกฎแรงดึงดูดอย่างลึกซึ้งขึ้น และใช้มันได้อย่างมีพลังมากขึ้นในชีวิตจริง ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหรือบทความดีๆ แบบนี้อีกในครั้งถัดไปนะคะ